โอ้โหลืมไม่ได้ขนาดนี้เกือบจะยกรถขึ้นมาได้ละมาติดแผ่นแดมหนักเลยเนี่ยซีรีส์นี้ผมตั้งใจจะคืนชีพรถโบราณ Honda S 500ผมไม่ใช่ช่างครับและนี่คือครั้งแรกที่ผมจะทำงานเกี่ยวกับรถโบราณโดยผมจะทำทุกอย่างเองตั้งแต่ต้นจนจบหวังว่าคลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่ถ้าเราอยากทำเราก็ทำได้ครับก็ยังอยู่ในซีรีส์ของการชุบชีวิตรถเก่า Honda S 500คันนี้นะตอนที่แล้วเนี่ยเราทำการรื้อแยกส่วนรถเท่าที่เราสามารถรื้อได้นะครับซึ่งรถเก่าแบบนี้บอดี้เขาจะแยกกับแชสซีนะครับผมพยายามจะแยกบอดี้กับแชสซีออกมาผมเชื่อว่าแชสซีรถคันนี้ต้องมีอาการผุครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะซ่อมแชสซีเขาทั้งหมดเลยและการยกบอดี้หรือว่าตัวถังขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นโครงสร้างทั้งหมดรวมถึงการจัดการกับเครื่องยนต์เกียร์เบรกและระบบอื่นๆเนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากๆครับอันนี้คือส่วนที่ผมถอดแยกออกมานะผมก็เริ่มค่อยๆทยอยทำการขัดสนิมแล้วล่ะเวลาที่ผมว่างแต่คลิปวิดีโอหลักวันนี้ผมจะพยายามยกบอดี้รถคันนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับโดยการยกบอดี้เนี่ยถ้าเรามุดเข้าไปดูใต้ท้องรถนะครับเราจะเห็นว่าตัวถังรถมันถูกแยกกับแชสซีนะครับผมก็ดูตามคู่มือที่ทางญี่ปุ่นเขาส่งมาให้นะครับมันก็จะมีจุดยึดนะครับที่ผมแกะไปแล้วนะก็คือหน้ากระจังตรงนั้น2อันเนาะแล้วก็ตรงด้านหน้าเครื่องนะครับแบบนี้ฝั่งตรงข้ามกัน2อันแล้วก็ถอยมานะครับอยู่ตรงกลางนี้นะครับอีก2อันด้านหน้าตรงนี้มีน็อต6ตัวแล้วก็จะอยู่ในซุ้มล้ออีก2ตัวส่วนด้านหลังจะมีน็อต2ตัวอยู่ข้างที่เก็บยางอะไหล่อยู่เหนือซุ้มล้อตรงนี้นะครับอีก2ตัวแล้วก็จะอยู่ในซุ้มล้อนะครับตรงนี้นะครับ1ตัวตรงนี้อีก1ตัวรวม2ข้างก็จะเป็นอีก4ตัวทีเนี้ยมันจะมีน็อตที่อยู่ในตัวถังด้วยแน่นอนนะครับตอนนี้คือผมมองไม่เห็นนะว่าน็อตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้ถูกแปะแดมมานะเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามทำการแบบลอกแผ่นแดมพวกนี้ออกให้หมดเพื่อจะได้เห็นตำแหน่งของน็อตแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็ที่ไอ้เพื่อนๆเห็นไอ้ตัวนิ้วส้มๆมันขวางลูกตาเพื่อนๆอยู่วันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะแล้วผมพยายามขันน็อตนะพอน็อตมันหลุดนะมือผมไปกระแทกกับตัวถังรถนะแล้วมันโดนแบบเนี่ยตรงเล็บนี่พอดีเลยนิ้วมันก็จะบวมๆนิดนึงนะครับมันหยิบจับอะไรลำบากนะผมก็เลยแบบปริ้นเฟือกมานะครับมาใส่นิ้วมันก็ใช้ได้นะทำงานต่อได้สำหรับวันนี้นะเราจะมาทำการลอกแผ่นแดมกันนะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเคยแบบติดแดมไปแล้วรถเก่านะข้างล่างใต้แดมนะครับบางครั้งพื้นมันผุเวลาที่เราไปตำสีหรือต้องการจะบูรณะรถกลับขึ้นมาให้มันใหม่เหมือนเดิมเนี่ยมันควรจะลอกแดมออกครับเพื่อเช็คสนิมด้วยเพราะบางทีแดมมันปิดอยู่แล้วมันเป็นสนิมข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยยุ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะพยายามลอกเข้าที่ลอกได้นะแล้วก็ตรงที่มันเป็นน้ำเหนียวๆนะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์ของเคอร์นิกตัวนี้จริงๆมันคือสเปรย์ขจัดคราบยางมะตอยแล้วก็สติ๊กเกอร์เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะตรงเนี้ยสมมติว่าถ้าผมเอาเกลียงแซะเห็นไหมมันจะแซะไม่เข้าแล้วนะมันเหนียวครับผมก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดลงไปโอ้โหเจ็บนิ้วนะครับฉีดลงไปอย่างนี้นะครับฉีดลงไปด้านข้างตรงนี้นะตรงซอกที่เรากำลังจะงัดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะว่าข้างใต้ตัวถังมันขึ้นสนิมหมดละจากเมื่อกี้แผ่นแดมที่มันแข็งๆนะครับเห็นไหมเราก็จะเอาเกียงสอดเข้าไปได้มันจะนิ่มลงการแกะแดมตรงนี้ครับผมต้องการจะหาน็อตที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นแดมนะครับเผื่อว่ามีจะได้แกะออกเพื่อยกตัวถังรถขึ้นสอดได้ลึกแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับแล้วก็ใช้มือช่วยลอกออกนะแบบนี้เห็นปะมันจะละลายออกมาแดมที่อยู่บนตัวถังเนี่ยต่อให้มันไม่มีน็อตอยู่ข้างล่างเนี่ยผมก็จำเป็นต้องลอกออกอยู่แล้วครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสนิมมันก็จะลุกลามอยู่ข้างใต้รถคันนี้ผมตั้งใจจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะทำให้ทุกส่วนเนี่ยเขาไม่มีสนิมเลยที่แผ่นใหญ่ๆนะครับพอเราฉีดน้ำยาลงไปมันนิ่มแล้วมันจะลอกง่ายส่วนที่มันเป็นคราบดำๆติดอยู่ที่พื้นเนาะพวกเนี้ยเราก็ใช้ตัวสเปรย์กำจัดคราบของเคอร์นิกตัวนี้ครับฉีดลงไปนะจริงๆแล้วฉีดลงไปมันแทบจะมีปฏิกิริยาเลยนะแล้วเพื่อนๆก็แบบเอาเกียงอย่างเงี้ยขูดเนี่ยไอ้คราบน้ำยางพวกนี้เห็นปะมันจะละลายเลยครับไอ้แผ่นแดมเนี่ยเนื้อ
ของยางอ่ะมันอ่อนกว่ายางมะตอยอยู่แล้วครับโดนปุ๊บมันก็ละลายเลย ตอนนี้ผมไล่แกะแดมพร้อมกับหาน็อตที่พื้นไปด้วย แต่หายังไงก็ยังไม่เจอน็อตสักตัวเลยครับหรือแดมมาเกือบหมดแล้วนะในที่สุดก็เจอน็อตละโอ้โหอยู่ข้างในสลึกเลยนี่อยู่ตรงนี้ครับผุแล้วด้วยแกะพื้นไปเรื่อยๆนะมันจะมีส่วนที่แบบแข็งแล้วก็งัดไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาเคอร์นิกในส่วนของการทำความสะอาดพื้นเอาคราบเหนียวๆออกดีกว่าส่วนตรงข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะเพื่อละลายไอตัวแผ่นแดมนี่นะเครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้เป็นของโอซุกะนะเดี๋ยวนี้เป็นแบบไร้สายด้วยสะดวกมากครับนี่เราจะเป่างี้แล้วเราก็จะค่อยๆแบบแซะมันออกใช้เป่าลมร้อนก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยคอยยกหลบเอาอย่างนี้ก็ลอกง่ายนะถ้าเยอะๆอ่ะแข็งๆอ่ะใช้เครื่องเป่าลมร้อนลอกจะง่ายกว่านะทุกคนพยายามเปิดเนื้อเขาขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เป่าไปตรงซอกเงี้ยครับแล้วก็งัดนี่แบบนี้จะค่อนข้างละลายได้ง่ายนะคราบเล็กๆเดี๋ยวเราใช้ค่อยสเปรย์เคอร์นิกทำความสะอาดไอ้พวกคราบดำๆนะเพราะเป่าลมร้อนไปเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเหนียวอีกเหมือนเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้คราบอย่างเงี้ยเห็นไหมลมร้อนเอาไม่ได้ออก4 ชั่วโมงกับการลอกแดมไปได้ครึ่งคันนะโอ้โหลอกยากมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็โชคดีละเพราะว่าเรารู้จุดยึดทั้งหมดของรถแล้วนะครับคาดว่าเดี๋ยวเราน่าจะสามารถยกตัวถังรถแยกออกมาจากแชสซีได้ถ้ามันไม่ติดอะไรพิสดารนะอู่ที่เขาเคยปะผุรถคันนี้มาส่วนที่เขาปะผุเขาทำงานค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะจะมีส่วนตัวรถเดิมครับที่มันผุเพิ่มไม่รู้ว่าตอนที่เขาปะเขาเห็นหรือเปล่าแต่เขาเอาแดมทับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอยผุยังมีอีกเยอะแต่อย่างที่บอกไปครับมันจะเป็นผุแค่ช่วงพื้นนะเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยผมไม่ห่วงนะผมสามารถซ่อมแซมได้ฝั่งที่2ที่ผมทำงานผมเจองานแบบนี้เยอะมากเลยนะคือพอดีดข้างหน้าแตกนะครับข้างในมันกลายเป็นแผ่นเหนียวๆเนาะอันนี้ให้เพื่อนๆพยายามค่อยๆแซะนะครับแซะเปิดหน้าเข้าไปให้ได้คือมันยังนิ่มมากๆนะครับแล้วมันก็เหนียวมากๆนะหรือถ้าเกิดใครใช้แบบไดร้อนจี้นานเกินไปสภาพมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะแกะยากกว่าเดิมทุกคนไดร้อนไม่ต้องจี้จนมันละลายนะครับเอาแค่ให้มันนิ่มตัวลงก็พอเราต้องค่อยๆแซะมันขึ้นไปคืออันนี้ต้องบอกก่อนนะมันเป็นวิธีทำงานกับรถเก่านะครับถ้ามันเป็นรถใหม่เลยมันอาจจะต้องทำงานอย่างระมัดระวังกว่านี้นะแต่อันนี้มันคือแบบเป็นรถเก่าที่แบบผมก็งงนะว่าทำไมตัวถังที่เขาซ่อมมาแล้วเนี่ยเขาไม่พ่นสีก่อนคือเขาแปะแดมทับลงไปนะครับบนสีโป๊บนตัวเหล็กเลยนะซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผมจะพ่นสีมันเรียบร้อยก่อนนะอยากแปะแดมก็ค่อยแปะได้ไม่ใช่ปัญหาอะไรทีนี้มันจะมีบางจุดนะครับที่เหนียวแล้วก็แข็งมากๆนะคือเปิดหน้าไม่ได้เลยนะผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ใช้ซิลนี่แหละนะเนี่ยสกัดออกนะครับเหมือนแกะสลักรถเลยเนี่ยไดร้อนมันจะเวิร์กตรงจุดที่มันมีความแข็งนะครับเปิดหน้าขึ้นมาได้แล้วเอาไดร้อนเป่าเพื่อให้มันนิ่มขึ้นนะเวลาลอกมันจะได้ลอกออกมาได้ชิ้นเดียวทำหลายๆวิธีครับลองไปนะวิธีไหนง่ายตอนไหนถนัดแบบไหนก็จะใช้แบบนั้นแหละครับผมจะให้ดูอะไรนะการที่เราเอาแดมแปะไปที่ตัวถังรถเสร็จแล้วเกิดรถของเรามันมีน้ำเข้ามานะครับหรือว่าเกิดความชื้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความชื้นหรือน้ำมันอยู่ใต้แดมครับมันหนีออกไปไหนไม่ได้นะแล้วทีเนี้ยมันก็จะทำให้รถของคุณผุไปเรื่อยๆหลังจากลอกแดมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทำการยกตัวถังขึ้นกันครับถ้าเรามาถูกทางนะเดี๋ยวตัวถังตัวรถมันจะต้องแยกออกจากกันนะครับแชสซีอันนี้คือตัวถังนะครับมันถูกยกลอยแยกออกจากกันละนี่ทุกจุดนะครับแยกออกจากกันละตอนนี้ยังยกตัวถังไม่ได้นะครับเพราะว่าติดเพลาแกนพวงมาลัยนะครับผมต้องทำการถอดเพลาของพวงมาลัยออกก่อนรถมันเก่านะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเป็นสนิมติดอยู่หมดเลยรอบนี้น่าจะแบบออกนะนี่โอเคตอนแรกผมคิดว่าจะลื้อง่ายกว่านี้ครับคือแบบถอดน็อตใต้ท้องแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยเหมือนพวกรถทามิยานะแต่มันจะมีอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวรถครับขวางอยู่เราต้องแกะออกให้หมดนะครับทั้งกันชนหน้ากันชนหลังจริงผมก็มั่นใจนะว่าถอดน็อตทุกตัวตามคู่มือแล้วนะครับถ้าขยับรถเนี้ยไม่ได้ยินเสียงป่ะ
อันนี้มันคือเสียงที่ตัวถังแยกจากแชสซีแล้วนะแต่มันน่าจะยังติดอะไรอยู่นะครับ ก็ยังหาไม่เจอนะครับว่าติดอะไรนะผมจะพยายามแกะทุกอย่างออกเท่าที่ทำได้เลยแล้วกันนะมันอาจจะติดสายเกียร์อะไรแบบนี้ก็ได้สรุปผมเจอแล้วครับน็อตที่ผมขันด้านใต้ตัวถังเนี่ยมันขาดอยู่ครึ่งตัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองตัดน็อตทิ้งดูก่อนนะผมยกตัวถังขึ้นจากตัวรถได้แล้วนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะทำการยกตัวถังเปล่าขึ้นจากตัวรถนะโดยการยกตัวถังเปล่าอ่ะผมจะเอาแม่แรงนะครับยกที่ตัวถังแต่ให้เพื่อนๆระวังตรงนี้ด้วยถ้าเราเอาแม่แรงอะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะตัวถังมันจะฉีกนะครับเราก็เอาแผ่นไม้หรือแผ่นเหล็กนะครับรองเข้าไปก่อนนะแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าแชสซีตอนนี้แยกออกมาละทีนี้ตัวถังรถคันนี้มันจะมีตัวเป็นอะไรอะเขาเรียกเป็นหูจับโชคเป็นเหมือนเป็นอาร์มอะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์นะขึ้นมานะซึ่งตรงนี้ครับมันจะมี2ข้างคล้ายๆรถโกคาร์ทถ้าเรายกข้างใดข้างหนึ่งหวังจะให้มันขึ้นเลยมันจะยกไม่ได้คลิปวิดีโอนี้เราสามารถแยกตัวถังกับแชสซีออกจากกันได้แล้วครับส่วนการยกตัวรถขึ้นมาแล้วแยกแชสซีออกจากกันโดยที่เราไม่มีฮอยล์หรือเครื่องยกขนาดใหญ่เราจะต้องทำยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเล่าให้ฟังแบบละเอียดครับเดี๋ยววันนี้เราแค่ยกขึ้นมาคร่าวๆนะครับเพื่อแยกช่วงล่างกับตัวรถออกมาก่อนเนาะซึ่งถ้ามันวางไว้แบบนี้การทำงานค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นการเอาอิฐขึ้นไปเทินแล้วเอาเหล็กขัดไว้เฉยๆคือด้วยตัวน้ำหนักรถอ่ะมันไม่ได้หนักมากนะผมสามารถแบบยกหรือว่าพยุงได้ในระดับหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนว่าวิธีที่ทำแบบนี้มันไม่ได้ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อไปอ่ะหลังจากที่ผมเลื่อนช่วงล่างแล้วก็แชสซีออกมาแล้วเราจะทำชุดสำหรับค้ำตัวถังซึ่งในการทำงานระยะยาวมันก็จะทำให้ผมทำงานได้ปลอดภัยมากขึ้นครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย